ง่ายๆง่ายหรือเปล่าไม่รู้ลดรายจ่าย2คือเพิ่มรายได้นะบัตรเครดิตมันก็มีประโยชน์เนาะแต่ว่ามันก็มีโทษเหมือนกันถ้าเราใช้แบบไม่มีสติเราดีใจมากเลยที่เราตัดสินใจอันนั้นไปอันนั้นคือเป็นแบบ best decision ของเราในปีที่แล้วสวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะคะวันนี้นะคะฟังจะมาแชร์เทคนิคการเก็บเงินแสนให้ได้ค่ะทุกคนมาแบบกูรูเอ็กซ์เพรสมากคือที่อยากจะมาแชร์เรื่องวันนี้เพราะว่าจริงๆรอบที่แล้วใช่ไหมคะที่แชร์เรื่องแบบ mindset เรื่องการเก็บเงินไปแล้วแบบฟีดแบ็กดีมากทุกคนซึ่งเราดีใจมากที่เหมือนพอเราลงไปแล้วแบบมีคนทักเรามาว่าแบบขอบคุณที่ทำเรื่องนี้อยากให้แชร์ให้กับแบบน้องๆหรือแบบใครก็ตามที่ติดตามหรืออาจจะไม่ได้สนใจเรื่องการเงินขนาดนั้นที่อาจจะแบบไปศึกษาเองอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเรื่องที่เราพูดไปมันเป็นประโยชน์ให้กับใครสักคนหรือแบบทำให้ใครแบบคิดได้เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำได้แล้วเราก็อยากจะทำวันนี้ก็เลยจะมาแชร์วิธีการเก็บเงินแสนให้ได้ง่ายๆง่ายหรือเปล่าไม่รู้ซึ่งมันก็มีทั้งวิธีที่เราใช้เองแล้วก็บางวิธีเราก็ไปหาเพิ่มนะคะเพื่อจะได้มาแชร์กับทุกคนนะคะมาเริ่มเลยนะคะข้อแรกนะคะ1ก็คือเซตเป้าหมายให้ชัดเจนก่อนถ้าสมมติใครอยากออมเงิน 100,000 บาทก็หารออกมาเลยทุกคนว่าหาร12มันก็จะตกเดือนละแบบ 8,333 บาทเนาะซึ่งก็ต้องคิดเลยว่าแบบมันเป็นไปได้ไหมอะไรเงี้ยคือจริงๆมันจะมีเอฟเฟกต์หนึ่งที่เราจะพูดในวันนี้ด้วยก็คือ the power of self commitment ทุกคนคือเราจะชอบคิดว่าตัวเราในอนาคตมันเจ๋งมันแบบมันจะทำได้นึกออกปะทุกคนอย่างเช่นลองนึกย้อนกลับไปคือถ้าตอนเด็กๆเราก็จะคิดว่าโหตอนเรียนจบมันต้องแบบเก่งตอนเรียนจบมันแบบแมชชัวมันจะแบบสุขุมจังเลยอะไรเงี้ยตัดภาพมาปัจจุบันก็คือเหมือนเดิมจ้าก็เลยรู้สึกว่าแบบจริงๆแล้วคนเราในวันนี้ตัวเราในวันนี้กับตัวเราในอนาคตมันเป็นคนคนเดียวกันซึ่งอย่าคิดว่าถ้าเราไม่ทำอะไรในวันนี้เลยแล้วในอนาคตแล้วเราจะมีชีวิตที่ดีคือมันไม่ใช่ซึ่งก็คือไม่ได้โลกสวยก็คือลองดูว่าเงินจำนวนนั้นมันสามารถเป็นไปได้ไหมที่แต่ละเดือนเราจะออมคือมันจะง่ายมากถ้าสมมติว่าเราออมได้ทุกเดือนตามนั้นเนาะเพราะว่าจบปีเราก็จะมีเงินออมตามเป้าหมายของเราแน่ๆแต่ว่าก็เข้าใจแหละบางคนแบบ 8,333 บาทมันไม่ได้จำนวนน้อยเลยซึ่งมันก็มีวิธีอยู่แค่2อย่างเนาะ1ก็คือลดรายจ่าย2ก็คือเพิ่มรายได้เนาะ1ก็คือลดรายจ่ายซึ่งก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันมากขึ้นเนาะว่าแบบเราจะออมยังไงเราจะเก็บเงินยังไงลดรายจ่ายตรงไหนได้บ้างสำหรับใครมีเป้าหมายแล้วเราว่ามันก็คือเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วหลังจากนั้นก็คือแค่เราต้อง consistency แบบสม่ำเสมอแบบว่าโฟกัสคอมมิตกับโกของเราโอเคอย่างที่2เลยนะคะก็คือออมก่อนใช้เนาะต้นเดือนมาก็วางแผนเลยว่าเราจะออมเท่าไหร่เนี่ยถ้าสมมติว่าแบบเราหาออกมาแล้วว่าเดือนละ 8,333 บาทก็ต้นเดือนก็หักไปเลย 8,333 บาทเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้ไปตึ๊ดพอหลังเวลาผ่านไปเราก็จะรู้สึกว่เริ่มมองกับความเป็นจริงว่า8,000 มันอาจจะเยอะไปอะไรเงี้ยแบบออม 5,000 ก็พออะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะไม่ถึงเป้าหมายตามที่เราวางไว้อย่างที่3เลยก็คือให้ใช้จ่ายน้อยกว่าที่หาได้เสมอคือถ้าสมมติว่าเราจะจ่ายเงินกับอะไรคือเราจะจ่ายเงินกับอะไรที่มันแอดวาลูได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเราจ่ายเงินจำนวนเท่ากันแบบซื้อรถกับซื้อแบบหุ้นอะไรเงี้ยเราก็จะแบบรู้สึกว่าเราอยากซื้อหุ้นมากกว่าเพราะว่ามันแบบอาจจะแบบเป็นการลงทุนมีอนาคตมีการแบบราคาขึ้นหรืออะไรได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างรถมันก็แบบตามชื่อทุกคนมันก็ลดเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะปีที่แล้วใครซื้อรถจะรู้เลยว่าเฮ้ยแบบราคามันแบบลดเยอะมากด้วยแบบปัจจุบันมันก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านด้วยมี EV เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีแบบราคารถก็แบบตกลงเยอะมากเลยซึ่งเราดีใจมากเลยนะคือจริงๆปีที่แล้วเราก็คือเป็นช่วงที่ตัดสินใจเนาะว่าแบบเราจะซื้อรถดีไหมแต่สุดท้ายเราก็ตัดสินใจว่าเราซื้อแต่ว่าเราซื้อเป็นแบบมันเป็นรถแบบมือสองต่อจากญาติที่มันยังคุณภาพดีอยู่ใช้งานได้แล้วมันก็ตอบโจทย์ในชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราดีใจมากเลยที่เราตัดสินใจอันนั้นไปอันนั้นคือเป็นแบบ best decision ของเราในปีที่แล้วเลย4ก็คือคิดก่อนซื้อใช่ซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องฝึกฝนเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนเดือนที่แล้วใช่ไหมเดือนธันวามันจะเป็นแบบช่วงเวลาของการแบบปลดปล่อย enjoy ซึ่งเวลาไปเที่ยวทุกคนแบบสติมันจะเป็นยับยั้งทุกกฎเวลาแบบอย่างแบบอยู่เมืองไทยซาร่าอย่างเงี้ยเข้าซาร่าไปแล้วก็แบบเดี๋ยวมันจะลดหรือเปล่าที่บ้านมีแล้วหรือเปล่ายังไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวกลับไปแล้วก็เดี๋ยวแบบถ้าอยากได้ค่อยมาซื้ออะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาไปเที่ยวทุกคนซาร่าเหมือนกันแต่ว่าแบบเข้าไปแล้วก็แบบหยิบเหมือนสติมันโดนยับยั้งทุกคนซึ่งเราก็เลยอยากจะเตือนตัวเองเหมือนกันว่าแบบให้คิดก่อนซื้อเพราะบางทีซื้อมาแล้วก็ทำไมแค่อยู่ในตู้แล้วก็เดี๋ยวผ่านไป2 ปีแล้วก็ทำไมแล้วก็ไปขายมือสองต่อทั้งที่ยังไม่ได้ใช้เลยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราก็ต้องคิดก่อนซื้อเยอะๆอะไรเงี้ยซึ่งเทคนิคก็คือให้ถามตัวเองเสมอว่าแบบมันจำเป็นจริงๆไหมแบบคือตอนเด็กๆกับคุณพ่อจะสอนตลอดว่าแบบถ้าไม่มีจะเป็นอะไรหรือเปล่าอยากได้ขนาดนั้นเลยเหรออยากได้เพราะอะไรอะไรเงี้ยคือพ่อจะสอนให้คิดอะไรแบบนี้เยอะมากอะไรเงี้ยก็คือให้ถามคำถามตัวเอง
ตลอดว่าเราอยากได้จริงๆไหมมันเป็นเป้าหมายของเราจริงๆไหมแบบเราอยากได้เพราะว่าเราจะได้ใช้เพราะว่าเราอยากได้จริงๆไหมเพราะว่าอย่างที่เคยพูดไปแล้วเนาะในคลิปที่แล้วว่าแบบบางทีเราอาจจะซื้อเพราะอะไรเพราะสังคมเพราะอะไรเพราะเขายิงแอดเก่งอยากเป็นที่ยอมรับอะไรเงี้ยซึ่งก็อยากจะมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอะไรแบบนั้นมันเป็นสิ่งที่แบบมันแบบเปลือกมากๆเลยอะค่ะทุกคนอยากซื้ออะไรอะก็ให้ซื้อเพราะว่าเราอยากได้จริงๆมันไม่จำเป็นเลยที่ว่าเราจะต้องมีในสิ่งที่เขาบอกว่าของมันต้องมีจริงๆเราถามว่าเราชอบไหมเราก็ชอบนะทุกคนเราก็แบบซื้อบ้างแต่ว่าเราจะใช้กฎหนึ่งตลอดซึ่งจริงๆอันนี้คือฟังมาจากที่CKก็คือถ้าเป็นของอะไรที่เป็นของฟุ่มเฟือยอย่างแบบ iPhone หรือเป็นอะไรที่มันแบบราคามันไม่ได้ขึ้นแล้วมันเปลี่ยนเร็วมากคือเราจะใช้กฎหนึ่งตลอดเลยว่าเราจะไม่ซื้อถ้าเราไม่มี10 เท่าอะซึ่งจริงๆก็รวมถึงรถด้วยแต่ว่าอะไรของใหญ่ๆมันก็อาจจะยากนิดนึงเนาะอะไรที่มันเป็นของฟุ่มเฟือยอะเรารู้สึกว่าใช้กฎนี้ก็ดีเราชอบคำหนึ่งมาแบบ don't fear your money แบบ don't look rich but be rich ถ้าสมมติว่าเรา appreciate ใครเราแบบบอกว่าคนนึงแบบมีเป็นคนรวยมีรายได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเราดูที่รายได้ของเขาถูกไหมเราไม่ได้ดูที่ว่าเขาใส่อะไรเขาใช้เท่าไหร่ข้อ6แหละใช้บัตรเครดิตอย่างฉลาดนะทุกคนจริงๆเราก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องบัตรเครดิตเช่นกันแต่ว่าเราสำหรับเราก็คือจะใช้เท่าไหร่ก็คือจ่ายเต็มเท่านั้นบัตรเครดิตมันก็มีประโยชน์เนาะแต่ว่ามันถามว่ามันก็มีโทษเหมือนกันถ้าเราใช้แบบไม่มีสติสำหรับเราก็ง่ายๆแหละหมายถึงว่าเราใช้อะไรไปส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าใช้บัตรเครดิตได้เราจะใช้บัตรเครดิตแต่ทุกครั้งที่เราใช้เรารู้อยู่แล้วว่าสิ้นเดือนเราต้องมีเงินจ่ายในจำนวนที่เราใช้ไปนะอะไรเงี้ยเพราะที่เราใช้บัตรเครดิตเพราะเรารู้สึกว่ามันก็มีประโยชน์เยอะบางทีมันก็มีส่วนลดบางทีมันก็มีแลกพอยต์อะไรเงี้ยซึ่งแบบการใช้บัตรเครดิตมันก็เป็นประโยชน์แต่แค่ต้องอย่าแบบหลงกลวงเงินนะทุกคนยิ่งถ้าเขาให้วงเงินเยอะๆยิ่งต้องมีสติแบบอย่าใช้เต็มวงเงินสำหรับเราคือวงเงินที่เรามีจ่ายในตอนสิ้นเดือนมากกว่าอะไรเงี้ยว่าแบบเรามีเท่าไหร่ก็ใช้แค่นั้นอันนั้นคือวงเงินสำหรับเราอย่างที่7ก็คือการแยกบัญชีเนาะหรือว่าแบบบางคนก็อาจจะทำรายรับรายจ่ายอะไรเงี้ยสำหรับเราจะใช้วิธีแบบแยกบัญชีไปเลยพอมาต้นเดือนเราก็จะแบบแบ่งเลยว่าแบบเงินจำนวนเท่านี้ออมเงินเท่านี้คือเอามาใช้จ่ายหรืออันนี้คือแบบเก็บไว้เป็นแบบลงทุนเพื่อการศึกษาหรือแบบอันนี้ก็คือเก็บไว้เพื่อเอาไปทำธุรกิจเราจะมีแบ่งแยกแค่จำนวนหนึ่งออกมาเอาไว้สำหรับใช้จ่ายอะไรเงี้ยซึ่งก็จะใช้อยู่ในสโคปนั้นหรือบางคนก็อาจจะทำรายรับรายจ่ายเนี่ยแต่โดยส่วนตัวเราไม่ได้ทำ100%แบบเขียนทุกรายละเอียดอะไรเงี้ยแต่แบบถ้าสมมติว่าเดือนไหนที่ใช้เยอะเดือนเราก็จะย้อนกลับไปดูอย่างเช่นเดือนธันวาคมเดือนปีที่แล้วแล้วก็ย้อนไปทำไมเดือนนี้มันเยอะจังซึ่งจริงๆการทำรายรับรายจ่ายเราว่ามันก็ดีแหละถ้าสมมติว่าใครสามารถทำได้อะไรเงี้ยเนาะเพราะมันก็จะทำให้เราแบบรู้ว่าเราใช้จ่ายกับอะไรมากที่สุดอะไรเงี้ยทำให้เราแบบอะไรที่มันไม่จำเป็นก็เบาๆหน่อยนะลูกมันก็เป็นการเตือนสติตัวเองทำให้เราเห็นว่าเงินเข้ามาจากไหนเงินออกไปไหนบ้างซึ่งอันนี้มันก็จะโยงกับข้อถัดไปเนาะก็คือข้อที่เท่าไหร่แล้ว8ป่ะpay attention แบบว่าให้เราให้ความสนใจกับเงินของเราทุกคนเพราะว่าเราอยากให้อะไรอยู่กับเราเราก็ต้อง take care ถูกไหมซึ่งเราว่ามันก็เป็นสิ่งเดียวกันกับเรื่องเงินเรื่องการมีหุ่นที่ดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบฝรั่งเขาก็จะชอบพูดว่าแบบ six pack มันไม่ได้มาโดยแบบอุบัติเหตุนะทุกคนคือมันต้องตั้งใจ pay attention เรื่องการกินเรื่องการออกกำลังกายซึ่งเราว่ามันก็เป็นสิ่งเดียวกันกับเรื่องเงินอะไรเงี้ยที่ว่าถ้าสมมติเราอยากมี 100,000 ใช่ไหมเราก็ต้องค่อยๆปั้นมันขึ้นมาในแต่ละเดือนแล้วก็ pay attention ให้ความสนใจกับมันมากๆให้รู้ว่ารายรับเรามีทางไหนบ้างรายจ่ายเราทางไหนบ้างเราเซฟเท่านี้นะแบบอย่าปล่อยปละละเลยเพราะว่าอะไรที่เราอยากให้อยู่กับเราก็ต้องดูแลสุดท้ายแล้วละกันก็คือการจัดการเรื่องรายจ่ายเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะถ้าสมมติว่าเราสังเกตดีๆคือเงินมันเข้ามามันไม่มีไม่กี่ทางแต่รายจ่ายมันเยอะมันยิบย่อยมากๆเลยแบบตื่นเช้ามาทาสกินแคร์ก็นี่ก็เป็นหนึ่งในรายจ่ายแล้วออกไปทำงานค่ารถค่าวินค่า BTSคือทุกอย่างมันเป็นรายจ่ายหมดเลยแค่ใช้แอปพลิเคชันแต่งรูปหรือแบบตัดต่อแบบพรีเมียมอะไรมันก็แบบเป็นค่าใช้จ่ายหมดเลยอะไรเงี้ยสำหรับเรารู้สึกว่าก็ไม่อยากให้ปล่อยปละละเลยเรื่องพวกนี้บอกตัวเองด้วยเรื่องแบบอะไรที่จัดการได้ลองลิสต์ออกมาว่าเรามีค่าใช้จ่ายในแต่ละวันอะไรบ้างและอะไรที่มันไม่จำเป็นเนี่ยก็ตัดออกไปสิ่งที่เราเคยตัดออกไปก็คือแบบออกกำลังกายในยิมอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแต่ก่อนหน้านี้เราก็เคยออกกำลังกายแบบเป็นสมาชิกพวกแบบคลับพอมันช่วงผ่านช่วงโควิดอะไรเงี้ยเราก็แบบอยากออกกำลังกายเราก็เปิด YouTube ออกกำลังกายที่บ้านเลยหรือแบบไปวิ่งก็แบบไปวิ่งในสวนสาธารณะก็ได้อะไรเงี้ยหลังจากนั้นเราก็เลยไม่ได้เป็นสมาชิกแล้วอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับเราก็รู้สึกว่ามันก็เซฟขึ้นเยอะเหมือนกันเพราะว่าเดือนนึงมันก็แบบเป็นพันอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่เราคัดออกไปอย่างหนึ่งคือเรารู้สึกว่าพวก subscription เราเสียเยอะพวกแบบเป็นคอร์เอนเตอร์เทนเมนต์ใช่ไหมแบบ Netflix Disney Hotstar นู่นนี่แล้วก็แบบยังมีแบบ Spotify เป็นทั้งจู๊กแล้ว Spotify
คือมีเยอะมากอะไรเงี้ยซึ่งพอมานั่งดูก็คือเลือกอันเดียวก็พอหรือว่าอะไรที่มันใช้จริงๆก็พอหรืออย่างไรพวกแบบ trial 3 days free แล้วก็เดี๋ยวแบบหลังจากนั้นมันก็จะต่อโดยอัตโนมัติทุกคนสำหรับเราคือสมัครไปเฉพาะวันที่จะใช้แล้วพอใช้เสร็จก็ตัดเลยไม่ต้องรอแบบ3 วันเพราะว่ามันจะลืมอันนี้ก็คือเป็นการแชร์เทคนิคการเก็บเงินนะคะสำหรับฟังว่าสุดท้ายมันก็อยู่ที่ mindset ด้วยหนึ่งแล้วก็อยู่ที่การมีวินัยแล้วก็อยากให้ทุกคนแบบใช้เงินกันอย่างมีสติอะไรอย่างนี้เนาะหาเท่าไหร่ก็จ่ายให้น้อยกว่าที่หาที่เหลือก็เก็บเนาะคิดถึงอนาคตเยอะๆเพราะว่าเราในปัจจุบันก็เป็นพื้นฐานของเราในอนาคตถ้าใครอยากให้แชร์อะไรอีกก็สามารถมาบอกกันได้นะคะคิดว่าปีนี้ก็อาจจะแบบโตแล้วเราก็อยากจะแบบมานั่งพูดอะไรแบบโตๆคนสไตล์แบบโตๆนึกออกปะแบบเราก็โตแล้วอ่ะสู้ๆทุกคนบ๊ายบาย